ละหมาดอิสติคอเราะห์คือละหมาดเพื่อให้มั่นใจจากหนึ่งในสองทางใช่หรือไม่ไม่ครับละหมาดอิสติคอเราะห์แล้วทำเลยคนเข้าใจเรื่องอิสติคอเราะห์ผิดนะละหมาดอิสติคอเราะห์แล้วก็รอฝันละหมาดอิสติคอเราะห์แล้วก็รอสัญญาณละหมาดอิสติคอเราะห์แล้วก็รอดูอากาศมันจะเป็นยังไงไม่ใช่เรานี่ศึกษากรณีที่เราจะทำเนี่ยให้ดีพอชั่งน้ำหนักแล้วว่าอันนี้ทำดีกว่าแล้วละหมาดอิสติคอเราะห์แล้วก็ไปทำเลยถ้ามันดีเนี่ยก็จะสำเร็จถ้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะยึกยักไม่สำเร็จนะครับ